ก็สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็วันนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์อาการเสียของแอร์บ้านกันครับก็ที่บ้านผมมีแอร์อยู่ตัวหนึ่งนะครับก็คือพัดลมคอยเย็นเนี่ยมันหมุนนะครับไฟก็ติดปกตินะครับแล้วก็พัดลมคอยร้อนเนี่ยด้านนอกเนี่ยก็หมุนปกตินะครับแต่ทีนี้แอร์ไม่เย็นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรและแก้ยังไงก็ก่อนอื่นก็ลองแกะนะครับลงเบรกเกอร์นะครับแล้วก็แกะพัดลมคอยร้อนด้านนอกนะครับก็พัดลมก็ยังฟรีนะครับหมุนได้ปกตินะครับอย่าลืมลงเบรกเกอร์นะครับก่อนการตรวจเช็คทุกครั้งนะครับก็ตอนที่ลองวัดกระแสเนี่ยได้ไม่ถึง1แอมป์นะครับแสดงว่าคอมยังไม่ทำงานนะครับอันดับแรกก็สงสัยว่าจะเป็นตัวแคปนะครับเดี๋ยวก็จะลองวัดแคปดูนะครับก็วัด C แล้วนะครับวัดแคปสตาร์ทของคอมนะครับตอนนี้ได้30ไมโครฟาราดก็ยังปกติอยู่นะครับตอนวัดต้องปลดสายออกอย่างน้อยเส้นหนึ่งนะครับค่าของ C ที่วัดได้30ไมโครฟาราดนะครับถ้าเทียบกับที่ระบุไว้ข้างตัวแคปเนี่ยก็คือ30ไมโครฟาราดบวกลบ 5% นะครับก็ต่อมาผมก็สงสัยไอ้ตัวโอเวอร์โหลดนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยเหมือนน้ำมันหยดลงนะครับสนิมเกาะเต็มเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาแกะแล้วลองเช็คกันดูก็พอแกะมาก็สภาพอย่างที่เห็นเลยนะครับก็สนิมกัดจนผุหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะลองตรวจเช็คตัวโอเวอร์โหลดกันครับก็อันดับแรกผมเอาสเปรย์คอนแทคคินเนอร์เอามาฉีดล้างทำความสะอาดก่อนนะครับก็ตัวนี้เป็นแบบไม่นำไฟฟ้านะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะฉีดตัวโอเวอร์โหลดด้วยนะครับเราจะลองเช็คดูว่ามันยังทำงานได้ดีไหมส่วนคราบสนิมเดี๋ยวต้องหาแปรงทองเหลืองมาขัดออกนะครับแล้วเดี๋ยวเอาสีสเปรย์มาพ่นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวถ้าทิ้งไว้เดี๋ยวมันจะผุเข้าไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวคอมก็จะพังก็ตัวโอเวอร์โหลดแอร์นะครับตัวนี้นะครับตัวที่เป็นโลหะไบเมทัลเนี่ยครับถ้ามันร้อนมันจะตัดนะครับก็ตัวนี้ผมลองวัดดูแล้วมันไม่ขึ้นนะครับครับเข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นเลยนะครับก็ซื้อสเปรย์มาตัวหนึ่งนะครับแต่ไม่มีเบอร์ที่มันตรงกันนะครับก็แต่ว่าเลือกที่ BTU มันใกล้เคียงนะครับอันนี้มัน BTU มันเขาเขียน12,000นะครับก็หลักการทำงานของมันเป็นเหมือนคล้ายๆเทอร์โมฟิลครับก็คือถ้ามันร้อนเดี๋ยวมันจะตัดนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมจะลองประกอบกลับเข้าไปนะครับครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ลองเปิดแอร์แล้วนะครับพัดลมคอยร้อนทำงานนะครับคอมเพรสเซอร์ทำงานได้ยินเสียงคอมนะครับผมก็ลองมาต่อเช็คระดับน้ำยาแอร์ดูนะครับก็ตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับน้ำยาก็ประมาณ20 40 60นะครับ60 psi ไม่ถึงดีนะครับก็เดี๋ยวผมจะเติมเข้าไปก็ต่อเข้าน้ำยานะครับเข้ากับช่องเซอร์วิสของแอร์นะครับตัวนี้จะเป็นวาล์วเปิดปิดนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับตัวนี้เราก็ต่อเข้ากับน้ำถังของน้ำยานะครับแล้วก็ต่อเข้าตรงนี้นะครับก็แล้วก็คลายวาล์วตรงนี้นะครับน้ำยาในถังเนี่ยมันมีแรงดันเยอะกว่านะครับมันก็จะดันไปเข้าที่คอมเพรสเซอร์นะครับตอนนี้คอมเพรสเซอร์มีประมาณ60นะครับ60 psi นะครับก็เดี๋ยวผมจะคลายนะครับก็เนื่องจากว่าน้ำยานะครับแรงดันนะครับมันเป็นของเหลวนะครับแต่ว่าจริงๆมันก็คือก๊าซนะครับที่มีแรงดันสูงแล้วก็ถูกอัดกันจนมันกลายเป็นของเหลวนะครับเหมือนพวกก๊าซ LPG นะครับแต่เวลาเราเติมนะครับเราจะไม่เติมเป็นน้ำนะครับเราจะปล่อยให้มันลดแรงดันและให้มันกลายเป็นไอนะครับแล้วก็เข้าไปในคอมเพรสเซอร์นะครับเพราะนั้นก็จะเปิดประมาณ2-3 วินะครับเปิดเป็นครั้งๆนะครับก็เวลาเปิดนะครับผมจะได้ยินเห็นสังเกตว่าตัวน้ำยาเนี่ยก็จะดันผ่านสายมานะครับแล้วก็ผ่านมาแล้วก็เข้าไว้ที่ห้องของแอร์นะครับ
ก็ทำอย่างนี้หลายๆครั้งนะครับ มันก็จะค่อยๆขึ้นนะครับ น้ำยาในถังนะครับแรงดันมันก็จะสูงกว่านะครับ ประมาณ140ได้ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับไปเกือบ10 นาทีแล้วนะครับค่อยๆเติมไปทีละนิดนะครับจนตอนนี้ขึ้นมาประมาณ70แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะพอแล้วนะครับส่วนกระแสนะครับตัวคอมเพรสเซอร์นะครับก็ยังทำงานปกติอยู่นะครับประมาณ4 แอมป์นะครับเดี๋ยวเราดูเทียบกับข้างของเนมเพจของเครื่องได้นะครับพัดลมก็หมุนปกตินะครับส่วนขั้นตอนการถอดนะครับเพื่อนๆก็ ตอนนี้ผมปิดวาล์วแล้วนะครับก็ผมจะปิดวาล์วตรงนี้ก่อนครับที่ถังก่อนก็หมุนตามเข็มนะครับก็ให้แน่นระดับหนึ่งนะครับมันจะมีน้ำยาค้างอยู่ที่สายหน่อยหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าเราจะปิดวาล์วแล้วนะครับก็ประมาณนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะถอดสายฝั่งนี้ครับ ส่วนน้ำยาที่เหลือถังนะครับก็อย่าลืมปิดจุกไว้นะครับไม่ให้ฝุ่นมันหรือว่าสิ่งสกปรกมันเข้าไปก็เอาไว้ใช้ครั้งหน้าต่อไปได้อยู่ครับก็เดี๋ยวเราจะไปเช็คแอร์ข้างในกันนะครับว่ามันเย็นหรือยังถ้าเย็นแล้วปกติแล้วเดี๋ยวเราก็จะประกอบโครงเข้าไปนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าดีและมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับก็สำหรับการซ่อมนะครับก็อยากให้เน้นเรื่องความปลอดภัยนะครับก่อนจะซ่อมทุกครั้งนะครับอย่าลืมเอาเบรกเกอร์ลงนะครับแล้วก็เฉพาะคนที่พอมีพื้นฐานทางช่างแล้วนะครับไม่แนะนำให้ทำเองนะครับอาจจะเพื่อวิเคราะห์อาการเสียได้นะครับคลิปนี้พอเป็นตัวอย่างแต่ว่าถ้าเราไม่ถนัดซ่อมนะครับก็เรียกช่างมาซ่อมปลอดภัยกว่าครับก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ